นี้เรามาดูบ้านที่ก๊อปดีไซน์อีกหลังนึงนะครับซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่แมสของอาคารเนี่ยมันจะแยกเป็นหลายก้อนเลยคือเมื่อกี้ถามก๊อฟเหมือนกันว่ามันมีหลังคาประมาณสัก 5-6 ก้อนได้เนอะอยากจะให้ก๊อฟเล่าถึงแนวคิดก่อนนะว่าจากโจทย์ของเจ้าของบ้านเป็นยังไงทำไมมันถึงเกิดลักษณะของบ้านแบบนี้ขึ้นมาโอเคได้เลยครับก็มันเริ่มมาจากว่าบรีฟของทางเจ้าของบ้านมาเลยนะว่าอยากได้บ้านที่มีมุมใช้สอยเยอะๆนะครับแล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆคือบรรยากาศเหมือนแบบเราไปพักผ่อนแบบไปคาเฟ่ฮอปปิ้งเลยคือประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกโจทย์หนึ่งที่ทางโอนเนอร์เขาพูดมาตั้งแต่แรกเลยคือชอบบ้านที่มีฟอร์มของหลังคานะครับตอนแรกเลยเนี่ยเราก็เริ่มจากการทำออปชันก่อนว่าในไอเดียที่มันซ่อนอยู่ในบรีฟง่ายๆพวกนี้เราทำออปชันอะไรได้บ้างนะครับสิ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือว่าตัวอาคารที่มันเป็นใช้คำว่าเป็นคลัสเตอร์เลยกันเนาะเป็นก้อนย่อยๆตัวอาคารนี้จะประกอบด้วยฟังก์ชันทั้งหมดประมาณสัก6ก้อนหลักๆเราก็ลองตัดเป็น physical model เลยนะครับตัดกระดาษขึ้นมาแล้วก็ลองมาวางดูในที่ดินจริงๆแล้วก็นึกภาพบรรยากาศว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหนขนาดเท่าไหร่นะครับทั้ง6ก้อนนี้ก็คือจะเป็นฟังก์ชันหลักๆนะครับพวกห้องนั่งเล่นห้องทำงานห้องกินข้าวห้องนอนห้องครัวที่จอดรถอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ลองมาจัดค่อยๆจัดวางเลือกตำแหน่งจัดวางดูนะครับมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละคือเราคราวนี้คือเราอยากที่จะให้วิธีการทำงานมันดูมีความอนาล็อกขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็เลยลองเริ่มจากการที่ทดลองจากโมเดลเลยให้มันเห็นสัดส่วนเนาะแล้วเราก็เริ่มแบบสร้างไครทีเรียหรือว่าข้อบังคับอะไรขึ้นมาบางอย่างที่จะทำให้ตัวโปรเจกต์เนี้ยมันดูมันสามารถนอกจากมันบรรยากาศมันได้ด้วยในเชิงการใช้งานมันก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็เริ่มจากว่า2อย่างหลักๆเลยก็คือว่าตัวอาคารนอนนะครับก็จะเป็นตัวอาคารทางด้านนี้นะครับซึ่งจะประกอบด้วย3ห้องนอนนะครับเราทำเป็นอาคาร2ชั้นนะครับอยู่เป็นอาคารเดียวในบ้านหลังนี้เลยนะครับก็ตั้งอยู่ในมุมที่ดูมีความ private ที่สุดนะครับอีกอันนึงก็คือว่ามุมหลักก็คือห้องนั่งเล่นข้างหลังเราเนี้ยครับที่เข้ามาแล้วคนเข้ามาบ้านทุกคนเข้ามาบ้านเนี่ยอยากให้ภาพแรกที่เห็นที่ต้อนรับก็คือตัวห้องนั่งเล่นตัวนี้นะครับแล้วมันก็จัดวางที่อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างตรงกลางพอดีเลยนะครับส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นองค์ประกอบย่อยๆต่อไปแล้วว่าพอห้อง living room อยู่ทางด้านนี้อันอื่นก็จะเป็นในรูปแบบของการที่เอาฟังก์ชันมาเจอกันเลยไม่ได้มีคอริดอร์เชื่อมให้มันวุ่นวายแต่ละอันก็คือแบบห้องต่อห้องมุมชนมุมกันเลยห้องนั่งเล่นต่อกับห้องทำงานเอามุมมาเจอกันห้องนอนแล้วก็มีเชื่อมกันด้วยประตูบรรยากาศมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นมุมอย่างที่เขาต้องการมีความเป็นคอร์ดยาร์ดย่อยๆนะครับแล้วก็กระจายตัวอยู่ตามที่ดินที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าปกติครับคือจริงๆถ้าเราดูอย่างเมื่อกี้ตอนแรกที่บอกเนี่ยว่าบ้านมันแยกเป็นแมสเสร็จแล้วก็หลายคนจะรู้สึกว่ามันตัดขาดเกินไปหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันมีความเชื่อมโยงกันหมดนะแต่แค่ว่าเราจะเห็นจากแมสหลังคามากกว่านะที่แยกออกเป็นเหมือนหลายๆนะครับทีนี้หลายๆคนที่พอได้ฟังลักษณะของการวางแปลนแบบนี้ก็จะมีคำถามเพราะว่าทุกวันนี้เราจะเห็นบ้านที่ออกแบบเป็น Open Plan เยอะนะเป็นฟังก์ชันที่เชื่อมต่อกันเลยทีนี้ในมุมของก๊อฟเองรู้สึกว่าในเรื่องของ connectivity เนี่ยมันจะน้อยไหมคะของสมาชิกในบ้านจริงๆมันก็ยังมองเห็นกันอยู่แหละครับในการที่จัดแบบเป็นคลัสเตอร์ประมาณนี้ซึ่งเรามองว่ามันเป็นข้อดีในเรื่องที่ว่าแต่ละคนนอกจากจะมองเห็นกันแล้วเนี่ยที่มันมีเมมเบอร์ในบ้านเยอะๆหลายๆช่วงวัยหลายๆกิจกรรมเนาะคือเขาก็สามารถที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวที่อยู่ในพื้นที่ส่วนรวมได้อยู่ด้วยก็เลยคิดว่าไอเดียที่มันเป็นคลัสเตอร์กับโปรแกรมของบ้านหลังนี้มันดูเห็นภาพในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาอยู่ด้วยกันได้สบายจริงๆเราก็ต้องย้อนกลับไปที่โจทย์แรกที่เจ้าของเขาบอกแล้วด้วยนะเขาอยากได้พื้นที่ที่แยกเป็นมุมๆอะไรซึ่งรูปแบบหรือวิธีการใช้ชีวิตของแต่ละบ้านเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันอย่างนี้พี่ว่าก็มีข้อดีมากในแง่ที่ว่าแต่ละคนมีมุมส่วนตัวแล้วก็อย่างตรงนี้ที่เราเห็นนะมันสามารถจะมองทะลุไปได้แบบหลายมุมของบ้านคือยังคงเห็นกันอยู่เลยนะใช่ครับก็ข้างนอกเราต้องการที่จะปิดให้เยอะที่สุดแล้วนะครับทำรั้วรอบขอบชิดปกติเลยข้างในเราก็สามารถแบบเปิดได้เต็มที่จริงๆครับก็ทุกคนจะมองเห็นเชื่อมกันได้ครับจริงๆถ้าบอกว่าเหมือนเป็นบ้านที่ก็มีการทำคอร์ดในหลายๆจุดนะใช่ครับแล้วก็สิ่งที่ทำให้เราสึกว่ามันเป็นแมสที่แยกจากกันก็คือตัวแมสหลังคานั่นเองครับทีนี้อย่างหนึ่งที่ก็มีการพูดถึงก็คือบ้านนี้มันอยู่ในหมู่บ้านเก่าแล้วก็มันจะมีต้นชมพูพันทิพย์อยู่ซึ่งไม่ได้อยู่ในพื้นที่บ้านแล้วนะแต่ว่ามันดันเห็นมันเป็นแบ็คกราวด์ให้กับบ้านเลยต้นนี้มันถูกนำมามีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าก็ดีไซน์ยังไงบ้างค่อนข้างมีส่วนเลยนะครับคือวันแรกๆที่มาดูไซต์เนี่ยมันก็เป็นที่ดินโล่งๆมันก็เห็นไอ้ต้นเนี้ยที่แบบว่ามันดูแล้วมันเป็นต้นของส่วนกลางของหมู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็มันดูมีชีวิตชีวาดีครับก็เลยคิดว่า
การจัดวางมุมมองทั้งก่อนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือพยายามแหวกให้มันเห็นกับไอ้ตัวต้นไม้ที่มันเป็นเหมือนฟรีที่เราได้มาแล้วมันก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเราเหงาอยู่คนเดียวในโลกใบนี้ก็ยังคอนเนคกับข้างนอกได้อะไรเงี้ยก็มีเห็นการที่มันเปลี่ยนแปลงของการเวลาอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดูสุนทรีในการอยู่อาศัยดีครับซึ่งอย่างต้นนี้เราก็จะเห็นทั้งตอนที่เราเดินเข้ามาแล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือแบบทางเจ้าของบ้านเนาะขึ้นไปห้องนอนของเขาใช่ก็จะแบบเปิดเวลคัมก็คือจะได้วิวของไอ้ต้นไม้ต้นนี้เต็มๆครับทีนี้ในแง่ของตัวรูปทรงอาคารบ้างครับฟอร์มทั้งตัวบ้านเองแล้วก็ทั้งหลังคารวมถึงโทนสีมีการคิดยังไงบ้างนะถ้าเริ่มจริงๆนะผมว่าจะเริ่มจากเรื่องของฟอร์มหลังคาเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในบรีฟเลยว่าแบบชอบหลังคาที่มันเป็นหลังคาจั่วนะครับมันเหมาะสมกับภูมิประเทศของเราอยู่แล้วหลังคาจั่วเนาะทั้งในเรื่องของฝ้าเพดานการระบายอากาศกันแดดกันฝนแต่ว่าสิ่งที่เราอยากที่จะทดลองหรือว่าพัฒนาขึ้นมาให้มันดูแบบมันไปอีกขั้นนึงที่แบบมันดูเหมาะกับบรรยากาศของบ้านให้มันดูสะอาดเราก็เลยพัฒนาในเรื่องของดีเทลคล้ายๆเป็นแผ่นเหล็กด้วยกันนะครับทำหน้าที่เป็นชายคายื่นยาวๆออกมาเพราะว่าหลังคาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีความไม่เรียบร้อยของวัสดุที่มันเป็นอุตสาหกรรมอยู่แบบนึงนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินั้นในหน้าที่ของสถาปนิกที่ออกแบบนี่ก็คือซ่อนสิ่งที่ไม่อยากให้เห็นนะครับแล้วก็โชว์สิ่งที่เราอยากจะให้เห็นออกมาและให้มันเป็นจุดเด่นของงานนั้นๆซึ่งมันนอกเหนือจากเรื่องของความสวยงามแล้วมันก็ต้องเป็นเรื่องของฟังก์ชันด้วยครับมันก็เป็นทั้งชายคาบังแดดกันน้ำย้อนแล้วก็เป็นคาแรคเตอร์หลักของบ้านทำให้ตัวหลังคาเนี้ยมันดูมีความสมัยใหม่แหละภายใต้รูปฟอร์มที่มันเป็นจั่วนะครับประกอบกับการที่ตัวอาคารมันเป็นฟังก์ชันต่างๆมันเป็นก้อนแยกกันเป็นคลัสเตอร์กันนะครับเราก็เลยลงเข้าไปในแต่ละฟังก์ชันดูว่าแต่ละฟังก์ชันเนี้ยขนาดที่เหมาะสมขนาดเท่าไหร่บ้างจากที่ดูในแต่ละก้อนเนี่ยขนาดจะไม่เท่ากันเลยนะครับเพราะว่าความไฮรักคีของการใช้งานมันต่างกันอย่างห้องliving room อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดครับขนาดประมาณ8x5 เมตรซึ่งก็แปลตรงตัวเลยว่าเรามองว่า8x5 เมตรเนี่ยฝ้าเพดานถ้าเกิดว่ามันมีความแตกต่างของสเปซทางตั้งด้วยก็น่าสนใจเพราะมันคือเรื่องราวที่มันต่อเนื่องกับไอตัวหลังคาจั่วเลยเนาะเราสามารถใช้ฝ้าเพดานสูงๆแล้วก็โชว์ฟอร์มของหลังคาได้เลยครับแต่ละอันก็จะมีความลดหลั่นกันของฟอร์มหลังคานะครับแล้วก็เอามาประกอบกันให้มันเป็นบ้านที่มันดูแบบไลฟ์ลี่เลยกันมีมุมให้ดูครับได้อย่างยกตัวอย่างอีกจุดหนึ่งตรงนี้เป็นห้องทำงานซึ่งก็สเกลเล็กลงมาหน่อยใช่ก๊อฟก็ทำให้ระดับฝ้าเพดานมันก็จะเตี้ยลงมาหลังคาก็จะเตี้ยลงมาก็จะเป็นก้อนไฮรักคีรองงั้นเดี๋ยวเราให้ก๊อฟพาไปดูแต่ละส่วนของบ้านกันครับเช่นครับตอนนี้ก็ให้ก๊อฟพามาดูบ้านตั้งแต่ทางเข้าด้านหน้าเลยนะครับก็เห็นว่ามีการดีไซน์เป็นเวลคัมคอร์ดอยู่ด้วยแล้วก็มีต้นไม้อยู่1ต้นอันนี้เป็นต้นอะไรนะต้นน้ำเต้าอินเดียครับอินเดียอย่างการดีไซน์สเปซตรงนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับส่วนของที่จอดรถนะใช่ครับก๊อฟมีคิดเรื่อง approach ไว้ยังไงก็จากข้างนอกก่อนเลยข้างนอกเนี่ยมันจะปิดทึบหมดเลยนะครับพี่แล้วก็พอเปิดเข้ามาคือต้องการความเป็น privacy สูงที่สุดแหละนะครับพอจอดรถปุ๊บก็คือยังไม่สามารถมองเห็นตัวบ้านได้เต็มๆนะครับแต่เราก็คิดว่าไม่งั้นมันจะแข็งเพื่อมันจะแบบดูกระด้างเกินไปนะครับก็เลยนำเสนอว่าข้างหน้าบ้านเนี่ยต้องมีคอร์ด1คอร์ดแหละนะครับที่มันดู simple มากๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้อยากที่จะทำให้มันต้องมา maintenance อะไรเยอะๆนะครับแล้วก็เลือกต้นไม้ที่มันเป็น form feature 1ต้นเลยนะครับก็จัดอยู่ข้างหน้าคราวนี้มันก็จะแยกพื้นที่ของตัวบ้านออกจากกันนะครับที่จอดรถแล้วก็ฝั่งด้านหลังเราเนี้ยก็จะเป็นส่วนเซอร์วิสแล้วนะครับส่วนเซอร์วิสก็จะมีแบบครัวไทยที่แบบครัวไทยทางเจ้าของบ้านเขาจะทำครัวเองด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นครัวที่ยังมีความสวยงามยังต้องการได้วิวอยู่นะครับกับถ้าเกิดด้านหลังมาไปทีนึงก็จะเป็นส่วนของเซอร์วิสจริงๆแล้วที่เป็นซักล้างอะไรที่มันต้องซ่อนต้องแอบก็จะอยู่ข้างหลังไปทีซึ่งถ้าเราดูก็ส่วนที่จอดรถคือเป็นแมสหลังคาแรกนะครับแล้วก็ทางขวาที่เป็นเซอร์วิสก็เป็นอีก1แมสใช่ครับแล้วก็ตรงนี้เองมีการดีไซน์ให้แบบเหมือนมีช่องส่งของอะไรด้วยใช่ก็เผื่อมีการจัดกินข้าวนั่งไปยังกันข้างหน้าอะไรเงี้ยหรือว่าใครไปใครมาเขาทำครัวเขาก็จะได้เห็นว่าคนนู้นมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะดูมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นรอบๆตัวครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่อยากถามถึงก็คือเรื่องโทนสีโดยรวมของบ้านนะครับพี่คิดว่ามันมีสีที่ออกแบบเป็นครีมเบจแล้วดูละมุนเลยนะทั้งบ้านแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงวัสดุ
ที่เราเห็นแต่ภายนอกคือประตูรั้วด้วยมันก็ไหลเข้ามาด้วยนะอยากให้กอบเล่าให้ฟังว่ามีแนวทางในการเลือกยังไงมันก็มาจากบรีฟนิดนึงนะครับคือทางเจ้าของบ้านเขาบอกว่าอยากได้บ้านเป็นมุมมีความเป็นคาเฟ่มีหลังคาแล้วก็เลยลองคล้ายๆแบบชวนคุยแหละว่าให้แชร์ภาพให้ดูหน่อยว่าแบบภาพประมาณไหนโทนประมาณไหนแล้วรูปที่เขาแบบชอบเขาก็จะเลือกสีโทนประมาณนี้เป็นสีครีมมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวสีทั้งหมดเนี่ยพยายามที่จะให้มันยูนิฟอร์มคือแบบให้มันกลมกลืนกันหมดเลยผนังพื้นทุกๆอย่างเนี่ยนะครับมันเป็นโทนสีไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่าทำยังไงให้มันดูไม่น่าเบื่อมากกว่าและดูเหมาะสมกับการใช้งานอย่างที่รถก็คือต้องการความเรียบนะครับสวิตช์ง่ายก็เป็นสีโทนเดียวกันที่เป็น texture ที่เหมาะสมกับการใช้งานจากพื้นที่ภายในพับขึ้นมาเป็นเนี่ยฟังก์ชันที่มันเป็นกึ่งแลนด์สเคปเป็นลานก็จะเป็นวัสดุที่มันต่อเนื่องกันให้มันดูสบายตานะครับในขณะเดียวกันที่แบบตัวอาคารผนังเนี่ยก็จะเริ่มเล่นว่าอยากให้มันเป็นโทนเดียวกันนะแต่ว่าอยากให้มันมี texture ที่มันต่างกันออกไปอย่างผนังด้านนี้ก็จะเป็นผนังกระเบื้องแหละครับแต่ก็เลือกกระเบื้องที่มันมีแพทเทิร์นแนวนอนให้มันดูเด่นขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบแย่ง attention อะไรมากนักส่วนที่เหลือของตัวผนังก็จะเป็นผนังสีเป็นสี texture ครับก็บ้านนี้จะใช้สี texture ค่อนข้างเยอะตั้งแต่รั้วภายนอกเลยพันก็มาถึงตัวผนังอาคารซึ่งเป็นไอตัวหลังคาหน้าจั่วอะไรเงี้ยครับหรือรวมถึงผนังฟีเจอร์ผนังตกแต่งก็จะใช้เป็นสี texture ไปด้วยเลยครับคือมันก็จะทำให้บรรยากาศของตัวอาคารของตัวสเปซที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดูอุ่นขึ้นแหละครับนี่อย่างผนังนี้เองก็เป็นสี texture เหรอใช่แล้วมันถึงเกิดร่องแบบนี้ตอนแรกพี่ยังคิดว่าเป็นแบบวัสดุมันเหมือนหินเนาะครับก็รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับวิธีการทำก็จะเพิ่มขั้นตอนเข้าไปนิดนึงนะครับก็คือที่เห็นเป็นเส้นแพทเทิร์นเส้นคล้ายๆหินธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมี masking tape ก่อนเขาจะแปะเทปเป็นเส้นๆครับแล้วก็พ่นค่อยๆพ่นหลายๆเลเยอร์เสร็จแล้วพอได้texture หรือความลึกที่เราต้องการแล้วเนี่ยค่อยมาดึงเทปนั้นออกไปซึ่งจริงตัวนี้เราอาจจะติดเทปให้เกิดเป็นรูปแบบแตกต่างกันก็ได้สมมติเป็นแบบแนวผนังลายอิฐลายอะไรได้แนวตั้งแนวนอนเราทำได้ครับผนังที่บ้านหลังนี้เลือกใช้นะฮะก็จะเป็นสี TLA Vortex นะครับซึ่งเป็นสีที่ทำให้ผนังบ้านมีเอกลักษณ์ด้วยการสร้าง texture บนผนังครับเราสามารถจะสร้างลวดลายได้ด้วยอุปกรณ์ที่หลากหลายนะครับทั้งการพ่นฉาบแล้วก็กลิ้งครับเวลาที่เราทาถ้าอยากจะให้งานสวยที่สุดและเป็นลายแบบนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้ลูกกลิ้งรังผึ้งของทาง TOA เท่านั้นนะครับเพราะว่าเนื้อสีเขาจะมีความข้นเหนืดสูงครับไม่สามารถใช้ลูกกลิ้งทั่วไปได้เวลาทาให้เรากลิ้งสีให้หนาทั่วผนังนะครับจากนั้นพอถึงขั้นตอนการสร้างลายเราอาจจะเลือกใช้เป็นไม้กวาดทางมะพร้าวลากให้เป็นลายแบบนี้ก็ได้นะครับจะเกิดเป็นลายเส้นตั้งทีๆหรือบางลายจะใช้เป็นลูกกลิ้งเรียบจุ่มทินเนอร์กลิ้งลบคมทั่วผนังก็จะเกิดลายที่น่าสนใจอีกแบบนะครับบางลายก็ใช้ลูกกลิ้งเปล่าทับอีกครั้งนะครับเพื่อให้เกิดดีเทลของลวดลายที่แตกต่างไปนอกจากนั้นบางลายยังใช้กาพ่นสี texture นะครับซึ่งเราเปลี่ยนขนาดหัวกาพ่นและค่าลมได้เลยนะฮะทำให้เกิด texture ใหญ่หรือเล็กหยาบหรือละเอียดแตกต่างกันครับเราสามารถเข้าไปดูวิธีการสร้างลายได้ใน YouTube TOA Paint Official นะครับนอกจากนั้นสี TOA Vortex ยังมีคุณสมบัติทนทานต่อทุกสภาวะอากาศนะครับยึดเกาะเหนียวแน่นใช้ได้ทั้งภายในภายนอกเหมาะกับที่พักอาศัยนะครับหรือว่าบ้านพักทั่วไปครับนอกจากนั้นผนังภายนอกยังมีการใช้สี Super Shield ด้วยนะครับซึ่งมีค่า QUV อยู่ที่ 7,000 ชั่วโมงมากกว่าค่ามาตรฐานทั่วไปถึง7เท่าเลยนะครับซึ่งค่า QUV นี้ก็เป็นค่าที่มาจากกระบวนการทดสอบที่เรียนแบบการเสื่อมสภาพของสีในสภาพอากาศที่รุนแรงครับส่วนผนังภายในตัวบ้านเนี่ยเลือกใช้เป็นสี Super Shield Duraclean A+ นะครับซึ่งก็เป็นสีที่ปลอดภัยต่อสุขภาพของคนในครอบครัวครับเพราะเป็นสีที่ไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายครับใครที่สนใจสี TOA Vortex นะครับรวมถึงสี TOA รุ่นอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยนะครับตอนนี้ให้ก๊อฟพาเข้ามาในบ้านแล้วนะครับพอเข้ามาถึงจะเห็นว่าก๊อฟดีไซน์เป็นแบบโถงยาวๆแบบนี้เลยนะแล้วก็เราเห็นหลายห้องเลยจริงๆเรียกว่าเห็นเกือบหมดเหมือนกันนะแต่ละอาคารเพราะว่าจริงๆพอมันเป็นกระจกหมดอ่ะมันเห็นเชื่อมทะลุกันหมดเลยครับผมจากที่จอดรถพอเข้ามาเนาะแล้วก็อยากให้มันเป็นทางเดินเชื่อมแหละที่จะแบ่ง2ปีกที่อยู่อาศัยหลักๆนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งงานเซอร์วิสห้องครัวนะครับก็จะเชื่อมต่อกันด้วยเป็นโถงทางเดินง่ายๆนี่แหละอย่างเช่นตรงธรรมดาก็อยากให้มันดูแบบ
มันดูเบาที่สุดนะครับอันนี้จริงๆแล้วอันนี้จะเป็นแค่ส่วนเดียวของตัวบ้านเลยที่มันไม่ใช่หลังคาจั่วเป็นหลังคาสแลบนี่แหละครับก็เป็นเป็น transition เชื่อมระหว่างตัวก้อนอาคารทุกก้อนเข้าด้วยกันครับฟังก์ชันก็จะเป็นฟังก์ชันที่มันจำเป็นกับการใช้สอยทั่วไปเลยนะครับก็เข้ามาถึงก็จะมีห้องเป็นห้องรองเท้านะครับเราก็ทำแบบมีตู้บิวอินมีที่นั่งใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านมีกระจก full height ให้คุณเช็คแบบเครื่องแต่งกายทั้งหมดแล้วค่อยออกจากบ้านนะครับแล้วก็มันก็เชื่อมต่อไปกับเวลาเข้ามาถึงบ้านก็จะมีห้องนั่งเล่นครับแล้วก็จะมีระเบียงเป็นคอร์ดยาร์ดที่มันเป็นคอร์ดกลางบ้านตรงนี้นะครับซึ่งในแต่ละคอร์ดเนี่ยจะมีคอร์ดหน้าคอร์ดหลังคอร์ดกลางช่วงเวลาที่มันใช้งานมันก็จะต่างกันไปใช่ตอนนี้ช่วงเช้าสายๆมันก็จะเริ่มมีแดดลำไรกับอีกทีนึงที่จะสวยๆก็จะเป็นช่วงเย็นๆคอร์ดอันนี้ก็จะสวยอะไรเงี้ยครับนะครับก็อยากให้มันเวลาที่คนเข้ามาแล้วมันเห็นแบบการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ใช้สอยต่างๆนะครับแล้วก็คอร์ดนี้มันก็จะกั้นตัวอาคารที่อยู่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นผนังทึบซะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นอาคารห้องนอนนะครับขนาดมันจะเป็นตัวอาคาร2ชั้นอันเดียวเลยซึ่งเราก็ทำว่าเป็นขนาด9 คูณ 9แล้วก็สูง9 เมตรครับก็จะเป็นสัดส่วนที่เราแบบลองทดลองกันดูครับส่วนนั้นก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นห้องทานอาหารนะครับห้องกินข้าวก็จะเป็นอีกห้องนึงที่แยกออกไปเลยเพื่อจะได้แบบใช้มุมมองที่มันดูแบบโอบล้อมกันอยู่ให้ได้เต็มประโยชน์ที่สุดครับคือพอเราดูเนี่ยเราจะเห็นอย่างหนึ่งก็คือในแต่ละฟังก์ชันอ่ะมันสามารถจะเปิดให้เชื่อมโยงเดินถึงกันก็ได้แต่จะปิดประตูก็ได้เพราะเขาก็จะมีการดีไซน์ประตูไว้ทุกส่วนเลยนะอย่างห้องรองเท้าก็มีดีไซน์ประตูที่กลืนกับผนังนะครับลิฟวิ่งนี้ก็เหมือนกันใช่ครับหรือว่าจะเป็นส่วนของห้องกินข้าวห้องครัวครับก็ทุกห้องมันต้องฟังก์ชันสุดๆเนาะก็จะมีเรื่องแบบกั้นแอร์การเปิดหน้าต่างอะไรเงี้ยนะครับก็พยายามให้มันปิดได้แต่ว่าเวลาปิดแล้วเนี่ยมันก็ยังดูสวยงามอยู่นะครับถึงเวลาถ้าเกิดว่าวันอากาศดีๆอย่างโถงเนี้ยมันเป็นแค่โถงทางเดินแล้วก็เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ได้เลยให้ลมโฟลว์ครับจริงๆอย่างตรงนี้ก็จะมีประตูบานเลื่อน2ชุดตรงนี้นะครับสามารถจะเปิดเชื่อมคอร์ดข้างหน้ากับคอร์ดตรงกลางได้จริงๆพี่ชอบที่มันมีคอร์ดหลายจุดนะแล้วก็สามารถเลือกรูปแบบการใช้งานได้แล้วก็อย่างนึงที่รู้สึกว่ามันเวิร์กมากๆเลยคือเราคุยกันตอนต้นว่าบ้านเนี่ยมันเหมือนจะแยกแมสแต่พอเราเข้ามาอยู่ในสเปซไม่รู้สึกว่ามันถูกตัดขาดเลยเพราะว่าใช้กระจกเยอะมากแล้วก็มองเห็นกันหมดเลยครับก็มันแยกก็จริงนะแต่ว่ามันเห็นกันหมดเลยแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบมันไม่น่าเบื่อมันดูมีชีวิตชีวาจริงฮะจริงๆอย่างคำที่ก๊อฟบอกว่าไม่น่าเบื่อเนี่ยส่วนหนึ่งพี่ว่ามันค่อนข้างชัดเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่หนึ่งเดียวรวมกันนานๆมันซ้ำนะแต่นี้มันเหมือนแบบพอย้ายมาอยู่ก้อนนี้ก็อารมณ์หนึ่งเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยมันก็มีระยะในการเดินอะไรต่างๆที่มันทำให้เกิดอารมณ์รู้สึกที่แตกต่างนี่เราก็ออกมาเดินที่บริเวณคอร์ดกลางบ้านนะครับจริงๆดีเทลอย่างหนึ่งที่พี่ชอบก็คือเจ้าของบ้านเขาจะมีรองเท้าวางไว้แต่ละมุมนะซึ่งตอนแรกพี่สงสัยเหมือนกันว่าพอมันมีคอร์ดเยอะแบบนี้เนี่ยเขาจะกล้าออกมาจริงไหมอย่างเงี้ยแต่พอเห็นแบบเนี้ยซึ่งเป็นของเขาเองจริงๆนะเราไม่ได้มีการเซตอะไรแล้วคุมโทนด้วยคุมโทนด้วยก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันทำให้เห็นจริงว่าเวลาเขาอยู่แบบไหนอะไรเงี้ยแต่เขาก็น่าจะออกมาใช้จริงคอร์ดตรงกลางบ้านเนี้ยครับก็เราจะเห็นแบบเข้ามาก็จะเห็นเลยเนาะอยากให้มันเป็นคอร์ดที่ดูสะอาดตานะครับไอเดียเลยก็คือจะเห็นเป็นคอร์ดแห้งๆคือเป็นพื้นหินกรวดนะครับแล้วก็มีพวกแผ่นพื้นทางเดินอะไรพวกนี้นะครับก็แล้วพวกงานต้นไม้งานซอฟต์สเคปก็พยายามทำให้มันน้อยที่สุดแล้วก็ดูแบบให้มันเป็นฟีเจอร์จริงๆอย่างตรงกลางก็เหมือนจะเป็นพุ่มหนึ่งแล้วก็มีใช้เป็นต้นพุทธกุหลาบนะครับก็เป็นต้นไม้ที่มันเป็นฟอร์มสครับเจอร์อยู่นะครับแต่ว่าขนาดไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับเพราะว่าคอร์ดนี้มันไม่ได้เป็นคอร์ดที่กว้างมากเท่าไหร่นะแล้วก็จะอยู่ภายใต้ของอาคารของก้อนฟังก์ชันอาคาร 3-4 ก้อนที่มันห้อมล้อมกันอยู่ภาพมันก็จะดูแบบเป็นบรรยากาศที่แบบดูเฟรนลี่มันดูน่านั่งอีกอย่างนึงก็คือพอเรามาอยู่บริเวณคอร์ดกลางตรงนี้เราจะเห็นตัวแมสของหลังคาอันนี้ก็คือเป็น1แมสของ living อันนี้แมสของห้องกินข้าวนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นอย่างที่ก๊อฟบอกเป็นตัวของห้องนอนซึ่งนี่จะเป็น2ชั้นสูงที่สุดเลยครับอย่าง texture ที่เราคุยกันเนี่ยทำไมถึงต้องเลือกให้มันแบ่งเป็นแบบ2ลักษณะด้วยภาพรวมอะครับก็คือว่าพอมันเป็นอาคารหลายหลังเนาะแล้วก็ความสูงมันต่างกันอีกนะครับ
สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการใส่ความเรียบร้อยเข้าไปภายใต้ของความที่มันไม่เท่ากันนะครับอย่างแรกผมอาจจะย้อนมานิดนึงคือเรื่องพวกช่องเปิดเนี่ยนะครับพวกกระจกแล้วก็เลือกขนาดช่องเปิดกระจกที่มันสูงเท่ากันทั้งบ้านนะครับทุกอย่างจะได้ดูเรียบร้อยก่อนละหนึ่งอย่างนะครับส่วนในเรื่องของการที่จะต้องแบ่งเส้นของตัวอาคารเนี่ยก็คือเราก็คีปเส้นที่มันมีเป็นเรียกว่าเป็นไกด์ไลน์ความสูงชั้นล่างเอาไว้แล้วก็วิ่งที่ตัวตัดที่ตัวพื้นชั้น2นี่แหละครับมันก็ช่วยในเรื่องของแบบการขยายตัวของโครงสร้างด้วยหนึ่งอย่างนะครับแล้วแต่ว่าเราก็มาใช้ไอเดียตรงนั้นที่มันเป็นเทคนิคมากๆในการก่อสร้างเนาะแล้วก็มาจัดองค์ประกอบของรูปด้านของตัวตึกหลังนี้นะครับว่าจะมีช่องเปิดที่มันเป็นฟังก์ชันอยู่ข้างล่างนะแล้วก็มีช่องเปิดเป็นฟีเจอร์เล็กๆอยู่ข้างบนเป็นหน้าต่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ครับจัด proportion มาส่วนในเรื่องของการที่แบบเปลี่ยนมีเส้นซ้อล่องการเปลี่ยนสีจริงๆแล้วมันจะมีการเปลี่ยนสีด้วยนะครับตัวข้างบนกับข้างล่างเนี่ยสีมันจะต่างกันนิดนึงอันนี้จะครีมกว่าหน่อยใช่ข้างบนจะออกติดเทาๆกว่านิดนึงครับจริงๆอย่างพวกการเลือกใช้สีเท็กเจอร์นี้ก็มีบอกแล้วว่ามันบางทีก็เป็นเรื่องที่เราคำนึงถึงการใช้งานระยะยาวด้วยนะใช่ครับจริงผนังที่เป็นระนาบเพลนใหญ่แบบนี้ผมมันจัดการยากเหมือนกันใช่ครับก็มันจะเกิดขึ้นทั่วๆไปเลยครับที่แบบว่าผนังสเกลใหญ่ๆเนี่ยนะครับคือดีที่สุดก็คือแบบในแง่ของผู้อยู่อาศัยเนาะก็คือดูแลรักษาน้อยที่สุดการที่จะทำให้ผนังผืนใหญ่ๆอย่างเงี้ยฉาบให้มันเรียบทาให้มันเรียบมันเป็นไปได้ยากมากๆเพราะมันเป็นงานที่แบบแฮนด์เมดนะครับทีนี้ก็เลยนำเสนอตั้งแต่แรกๆเลยว่าออปชันการใช้สีเท็กซ์เจอร์เนี่ยมันช่วยพลางแล้วก็มันช่วยยืดอายุของการใช้งานได้จริงๆคือเราจะไม่เห็นผนังที่มันร้าวสีล้าวออกมาสีไม่เรียบอะไรเงี้ยเพราะว่าสี texture มันจะมีความยืดหยุ่นสูงเป็นพิเศษครับแล้วก็นอกเหนือจากสี texture นี้กระเบื้องก็ยังตามมานะคือเหมือนกอล์ฟจะดีไซน์เป็นจังหวะบางช่วงเป็นกระเบื้องบางช่วงก็เป็นสี texture สลับกันไปครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราเข้าไปดูส่วน living กันครับนี่สวยดีนะคือบิวมาเหมือนเป็นผนังด้วยแล้วก็มีบางส่วนที่เป็นตู้ซ่อนอยู่ด้วยนะพูดถึงดีไซน์ตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับเพราะบางส่วนก๊อฟก็ทำเป็นแบบเว้าโค้งเข้าไปด้วยนะเป็นที่วางของได้ทางเจ้าของบ้านมีลูกเล็กเนาะก็คือแบบอยากที่จะไม่อยากให้มันมีเหลี่ยมมุมให้ดูอันตรายมันเริ่มจากอะไรประมาณนี้ง่ายๆครับแล้วก็เราก็มาตีความให้มันเป็นดีไซน์ว่าแบบเข้ามาแล้วขอบมันจะต้องโค้งนะทำโค้งกลับเข้าไปให้มันเป็นพื้นที่ส่วนดิสเพลย์ไปด้วยเลยโดยที่มันยังสามารถซ่อนในเรื่องของฟังก์ชันที่สำคัญของการใช้งานอย่างเช่นแบบการเก็บของการโชว์ของอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งนี้ก็เลือกเป็นแบบลามิเนตเป็นใช่ครับแล้วอย่างตรงนี้ที่ดูเหมือนเป็นหินอันนี้ก็เป็นลามิเนตกันใช่ครับก็ตรงนี้ก็เป็นผนังส่วนดิสเพลย์ที่อยู่ในห้องliving นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้ามองขึ้นไปจะเห็นว่าฝ้าสูงมากก็เป็นจุดหนึ่งที่ก๊อฟมีการบอกแล้วว่าแมสแต่ละก้อนเนี่ยขนาดทั้งความกว้างและความสูงจะไม่เท่ากันเลยครับอันนี้สูงประมาณเท่าไหร่ประมาณ5 เมตร 5 เมตร 50ครับก็เป็นโชว์ฟอร์มฝ้าเพดานที่มันเอียงตามฟอร์มของหลังคาเลยครับแล้วก็ตัวห้องนี้มันจะกว้างที่สุดครับกว้าง8 เมตรกว่านะครับก็เลยคิดว่าแล้วมันเป็นฟังก์ชันหลักด้วยแหละนะครับก็เลยอยากที่จะนำเสนอว่าเป็นฝ้าเพดานแบบคล้ายๆดับเบิลไฮนิดนึงครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้อันนี้คือก๊อฟดีไซน์มาเป็นผนังน้ำตกครับก็มันก็เป็นไอเดียของทางโอนเนอร์ด้วยแหละว่าแบบตรงนี้จะทำอะไรกันดีตอนแรกเราแพลนว่าเราจะทำเป็นแบบที่เล่นของลูกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบเป็นบอร์ดทรายแต่พอเวลามันผ่านไปแล้วก็แบบมันนึกภาพดูถ้าเกิดว่ามันมีเสียงหรือว่ามีเสียงน้ำไหลมีการเคลื่อนไหวของน้ำบรรยากาศก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดแบบนึกภาพทุกอย่างทั้งโทนสีทั้งมูดเซอร์ราวดิ้งต่างๆก็จะมีความแบบกึ่งออกไปทางญี่ปุ่นเราก็เลยนึกถึงว่าเป็นไอเดียที่ดีนะผนังน้ำตกก็ได้เซนซอรี่ครบถ้วนในการอยู่อาศัยเลยแต่เห็นว่าพื้นที่ส่วนริมฝั่งนี้มันเป็นเหมือนศูนย์กลางบ้านจริงๆที่สามารถมองเห็นได้หมดแล้วก็มีประตูบานเลื่อน2ด้านฝั่งนี้นะครับซึ่งจริงๆถ้าเราเปิดทุกจุดจริงลมมันโฟลว์ได้หมดเลยเหมือนเป็นศาลาเป็นศาลานะที่ผมศาลาทีนี้อยากให้พูดถึงดีเทลของงานฝ้านิดนึงแล้วก็รวมไปถึงตัวไลติ้งด้วยจะเห็นว่าก๊อฟเลือกใช้ไฟลักษณะแบบนี้เหมือนเป็นกล่องที่แบบว่าวิ่งตามไปตรงเส้นที่จบมันเป็นกระจกนะแล้วก็อย่างพื้นที่ส่วนโถงอะไรอย่างนี้เหมือนกันก็จะเห็นว่าเนี่ยเลือกไฟให้มันดูแบบคลีนดูซิมเปิลมากเลยครับ
โดยหลักการของการนำเสนอเรื่อง lighting นะครับยิ่งพอมันเป็นบ้านพักอาศัยครับสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอคือแบบบรรยากาศที่มันผ่อนคลายที่สุดหรือมันเฟรนลี่ที่สุดครับเราก็เลยเสนอเป็นการใช้ indirect light เป็นหลัก indirect light ก็คือแบบพววกไฟหลืบที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับทีนี้เรามีพวกฟอร์มหลังคาที่มันฟอร์มฝ้าเพดานที่มันดูเป็นคาแรคเตอร์พิเศษindirect light เนี่ยเราก็เลยทำให้มันเป็น up light ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดตอนเย็นๆก็จะเห็นว่าแสงไฟเนี่ยมันไลท์ขึ้นไปแล้วก็เห็นความสูงของ ceiling space นะครับซึ่งก็จะใช้ระบบเนี้ยกับทั้งบ้านเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่ครับทักมาก็คือไอ้ตัวไฟเส้นข้างบนนะครับนอกจากเป็นฟังก์ชันการใช้งานในเรื่องของให้แสงสว่างแล้วเนี่ยมันก็เน้นในเรื่องของฟอร์มหลังคาได้เหมือนกันนะครับเราก็เลยคิดว่าทำดีเทลพิเศษขึ้นมานิดนึงให้ฟอร์มฝ้าเพดานมันเกือบจะชนกันนะแล้วก็มีตัวโคมไฟอันเนี้ยที่มันเป็นสั่งมาเป็นเส้นยาวๆเนี่ยติดอยู่ข้างในครับมันก็จะดูเรียบร้อยฟอร์มมันก็จะดูคมครับอย่างนี้คือมันเป็นแบบสตรีทไลท์ที่ซ่อนอยู่ไหมครับหรือว่าจริงๆมันเป็นโคมอะไรเมื่อกี้มันเป็นโคมใช่ครับมันเป็นโคมก็เป็นโคม LED นี่แหละนะครับที่แบบขนาดเราก็ต้องรู้ต้องเลือกรุ่นอันนี้ตั้งแต่แรกเลยว่าแบบขนาดมันเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดีไซน์ฝ้าเพดานให้มันสามารถติดตั้งแล้วก็ Service Maintenance ได้อันนี้คือไซส์มันยาวขนาดไหนจริงๆมันต่อกันใช่ไหมใช่ครับก็เป็นของอุตสาหกรรมครับมาประมาณ1 เมตร 2 เมตร 40อะไรเงี้ยครับแล้วก็ดาวไลท์เองก็มีใช้เหมือนกันแต่ว่ามีแค่บางจุดใช่ไหมใช่ส่วนที่แบบที่มันต้องเน้นเลยจะเน้นอะไรเงี้ยเราค่อยใช้ดาวไลท์หรือสปอตไลท์มาช่วยมันก็จะเริ่มมีโฟกัสมากขึ้นมีมิติเพิ่มมากขึ้นครับรวมถึงแบบไฟที่อยู่ตามพวกงานอินทีเรียด้วยก็ตามซึ่งจริงๆแล้วมันมีไฟไม่ต้องเยอะมากแต่เราแคลคูลเลตให้มันดีๆเราดีไซน์ให้มันดีๆมันสามารถสร้างบรรยากาศที่สว่างเพียงพอครับจริงๆก็จะเห็นว่าพอก๊อฟเลือกไลท์ติ้งแบบนี้เนี่ยพี่ว่ามันทำให้ภาพรวมมันยิ่งดูมินิมอลเข้าไปเพราะว่าเราไม่เห็นฝ้ารกด้วยดาวไลท์หรือต่างๆจากตรงนี้เดี๋ยวจะให้ก๊อฟพาไปที่ห้องทำงานนะครับซึ่งก็จะอยู่ถัดไปจากห้องลิฟวิ่งครับแล้วก็มานั่งอยู่ในห้องทำงานนะครับซึ่งเชื่อมต่อกันกับห้องลิฟวิ่งแต่ว่าก็เหมือนเดิมมีการทำประตูสามารถเปิดปิดได้นะครับเล่าถึงแมสของก้อนห้องทำงานนิดๆนะครับจะเห็นว่ามันมีความน่าสนใจทั้งเรื่องการตกแต่งภายในแล้วก็เรื่องของภายนอกที่เห็นว่าเหมือนอาคารมันยื่นๆนิดนึงนะใช่ของเริ่มจากพื้นที่ตรงที่เรานั่งก่อนนี่เลยนะครับก็เป็นเหมือนแบบเบย์วินโดว์ที่ยื่นออกไปอยู่ในของจริงๆคือเครดิตของทางโอนเนอร์เต็มๆก็คือพอเราเริ่มได้สอบถามเขาไปเรื่อยๆนะว่าแบบเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแหละเขาก็บอกชอบแบบอยากมีเป็นมุมเป็นเบย์วินโดว์ยื่นไปกลางสวนนะเอาไปนั่งอ่านหนังสือเป็นมานั่งยาวๆแล้วก็เป็นไฮไลท์ของตัวห้องทำงานนี่แหละที่มันจะมีพื้นที่ที่นั่งอ่านหนังสือได้แล้วก็เป็นมุมทำงานก็จะแบบค่อนข้างเรียบๆเลยนะครับโต๊ะทำงานไม่ต้องใหญ่มากก็เป็นรูปแบบการทำงานที่เขาต้องการเราก็จะมีพื้นที่ที่แบบซ่อนเก็บของได้แล้วก็มีพื้นที่ที่มันเป็นสามารถเป็นไวท์บอร์ดที่เขียนได้แปะเป็นแมกเนตเทคโนได้ก็คืออันนี้ก็คือเหมือนเลื่อนไปใช่ตู้เก็บของเต็มๆเลยก็อันนี้พื้นก็จะมีเก๋ๆนึงที่ปูเป็นแบบมันจะเริ่มเปลี่ยนแพทเทิร์นกลางป่านะพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไงครับที่มันจะเปลี่ยนเล็กๆครับซึ่งมันจะซ่อนๆอยู่ซึ่งก็มันก็มาจากอินพุตจากทางโอนเนอร์แหละแต่ว่าเราต้องค่อยๆทยอยเรียนรู้กันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวฟอร์มของหลังคาของก้อนนี้เนี่ยมันจะขยับเยอะไปนิดนึงนะด้านหลังจะมีใช่ด้านหลังทางด้านนี้จะเป็นที่ออกไปเชื่อมกับพอร์ตหลังบ้านได้ครับก็คือทำให้มันเป็นชานบ้านคล้ายๆนั่นนะครับช่องประตูที่มันเปิดได้เนี่ยมันต้องมีชายคากันแดดกันฝนได้ก็มันก็จะเป็นคาแรคเตอร์พิเศษของแมสก้อนอาคารก้อนนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้ก๊อฟพาไปดูพื้นที่ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของห้องนอนซึ่งก็จะเป็น2ชั้นนะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องเดินย้อนกลับไปนิดนึงครับ
นี้ก็พาขึ้นมาบนห้องนอนแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของอาคารที่อยู่กับด้านหลังบ้านเลยที่มีบอกแล้วว่ามัน private สุดนะใช่ครับครับแล้วก็อันนี้เรามองเห็นวิวชมพูประเทศด้วยใช่ครับผมครับเล่าถึงการดีไซน์ห้องนอนให้ฟังนิดนึงครับหลักๆนะครับคือจะเป็นเรื่องของ privacy แหละครับก็คืออยากให้เรือนนี้มันอยู่หลังบ้านที่สุดแล้วก็สามารถมองย้อนกลับไปแล้วก็เห็นบรรยากาศรวมๆข้างล่างว่ากิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับแต่ในเชิงฟังก์ชันเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเรียบง่ายสุดๆนะครับก็คือห้องนอนก็คือส่วนนอนเนี่ยก็จะเอาไว้นอนเลยนะครับดีไซน์ก็จะเป็นแพลตฟอร์มเบดใหญ่ๆนะครับก็ปูฟูกถ้าเกิดว่าจะมีคนมานอนเพิ่มเอาลูกขึ้นมานอนก็ปูฟูกเพิ่มแล้วก็นอนกิ้งเล่นกันตรงนี้ได้จะเน้นเรื่องของฝ้าเพดานที่ยังอยากได้ความเป็นฝ้าเพดานจั่วที่ล้อจากข้างล่างออกมาทีมีฟังก์ชันแบบพวกตู้เก็บของที่อยู่หัวเตียงนะครับแล้วก็พวกงานระบบแอร์ทุกอย่างก็จะซ่อนให้มันเป็นระเบียบที่สุดครับตอนนี้ก็เดินเข้ามาในส่วนของ walk-in closet นะครับแล้วก็ห้องน้ำซึ่งก๊อฟดีไซน์ให้มันแบบต่อเนื่องกันเลยนะใช่ครับกิจกรรมที่มันใช้งานต่อเนื่องกันได้แล้วก็ทำให้ห้องที่เราพื้นที่เราไม่ได้เยอะมากมันวางกันได้ครับอันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าตลอดแนวฝั่งนี้ตัว L นะครับแล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับตรงนี้จะมีทำเป็นเหมือนเป็นพ็อกเก็ตเล็กๆนะฮะใช่สิ่งที่มันจะต้องมีในเรื่องของความสะอาดแล้วก็เรื่องแสงสว่างก็คือแบบต้องมีช่องหน้าต่างอยู่แล้วให้แดดมันเข้ามาเลียได้ให้มันความร้อนมันฆ่าเชื้อโรคได้เขาก็จะมีแบบฟังก์ชันที่แบบเป็นเจาะเข้ามาเป็นพ็อกเก็ตการ์เด้นเล็กๆนะครับให้มันแบบเปิดเข้ามาแล้วก็เห็นนอนอาบน้ำอยู่ก็เห็นต้นไม้อยู่ครับแล้วก็มีช่องหน้าต่างอีกช่องหนึ่งทางด้านนี้ที่สามารถเปิดแล้วก็ให้ลมมันโฟลว์เข้ามาได้ครับในส่วนของห้องน้ำก็จะมีเป็นอ่างแบบพิชเซนเทอร์มีอ่างอาบน้ำให้นะครับแล้วก็มีเป็นห้องที่แยกใช่เป็นห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำโทนสีของวัสดุก็ยังต่อเนื่องกันมาจากหลายๆส่วนของบ้านงานดีเทลของอินทีเรียเนี่ยก็จะมีพวกงานตกแต่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งมันก็จะเป็นรายละเอียดที่มัน personalize ของเจ้าของบ้านจะมีเล่นแบบพวกบัวเฟรมสีของลามิเนตยังเป็นสีที่เราต้องการอยู่แต่ว่ามันจะมีดีเทลที่มันเป็นแพทเทิร์นคล้ายๆมีความเป็น texture ของผ้านิดนึงครับก็ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนตัวแล้วพี่ชอบนะพี่รู้สึกว่าเราไม่ค่อยเห็นลักษณะของบ้านที่วางแปลนแบบนี้เท่าไหร่ทีนี้ถ้าเกิดพี่ถามแทนหลายๆคนที่ดูอยู่แล้วเขารู้สึกว่าอยากสร้างแบบนี้บ้างที่มีความเหมือนเป็นแยกแมสซ่อนหลายหลังเนี่ยเรื่องของงบประมาณการก่อสร้างมันมากขึ้นเนี่ยเพราะเหมือนมันมีหลังคาเยอะนะแล้วก็ผนังต่างๆถ้าเกิดตรงไปตรงมาเลยค่าก่อสร้างจะต้องแพงมากขึ้นแหละนะครับเพราะว่ามันสอดคล้องกับเรื่องของพื้นที่ผิวสัมผัสของผนังที่มันเยอะขึ้นนะครับก็เราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนแล้วก็เราต้องควบคุมให้มันอยู่ในบัดเจ็ตให้ได้ว่าพื้นที่ผนังทึบจะเท่าไหร่ช่องเปิดที่เป็นกระจกจะเท่าไหร่ต้องโปรเจกต์มาเป็นราคาที่มันอยู่ในแผนการรวมของเราให้ได้ครับแล้วก็อย่างนึงที่คิดตามต่อไปคือพอมันแยกเป็นห้องๆแบบนี้เนี่ยอย่างการใช้แอร์อะไรเงี้ยมันจะเยอะขึ้นนะเพราะสมมติคนนึงอยู่ตรงนี้คนนึงอยู่อีกจุดนึงอะไรอย่างนี้นะก็ถ้าเกิดเป็นประเด็นเรื่องแอร์ผมว่ามันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับของเดิมเลยกันเพราะว่า BTU จะคำนวณมาจากความกว้างของห้องถ้าเกิดเราแปลว่าถ้าเกิดห้องเราน้อยเล็กลงขนาดของแอร์มันก็จะต้องเล็กลงตามครับแค่มีจำนวนเครื่องที่มากขึ้นเท่านั้นเองใช่ครับแล้วก็เวลาใช้งานก็ปิดเป็นสัดเป็นส่วนได้ครับเพราะถ้าสมมติเราคิดว่าเรามีเป็น Open Plan พื้นที่กว้างขึ้นอันนั้นก็จะเป็นแอร์ตัวใหญ่แต่ต้องตัวใหญ่แบบมากกว่าแค่คูณ2ต้องคูณ3เพื่อที่ให้มันเย็นได้เร็วทันใจครับถ้าเกิดห้องเล็กๆอย่างเงี้ยก็คือเปิดปุ๊บเย็นปั๊บก็สะดวกดีคล่องตัวดีครับแล้วก็พอหลังจากที่ได้ทำบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วมีมุมมองอะไรเกี่ยวกับบ้านบ้างครับสิ่งที่รู้สึกว่าแบบได้เรียนรู้จริงๆก็คือแบบถ้าเกิดดูในแปลนนะมันจะเป็นเหมือนเป็นบ้านกล่องธรรมดาที่แบบวางฟังก์ชันกระจายกันมีทางเชื่อมที่ลองเล่าให้ฟังนะครับแต่ด้วยสไตล์ของในเชิงภาษาในเชิงสถาปัตยกรรมที่มันมีการใช้หลังคาจั่วความแตกต่างกันในเรื่องของความสูงของสเปซการใช้วัสดุที่จากแลนด์สเคปมาเป็น
อินทีเรียมาเป็นตัวอาคารเรื่องราวพวกนี้ผมว่าที่ได้ลองพัฒนาลองเรียนรู้มาพอมันประกอบเข้ามาด้วยกันเนี่ยทำให้มันเกิดเป็นสเปซที่มันดูมีความเฉพาะตัวมากๆเลยแล้วก็เราได้เห็นดีเทลที่มันมีความแปลกตาแล้วมันก็ยังดูมีความอบอุ่นของความเป็นบ้านอยู่นะครับซึ่งรู้สึกว่าถ้าเกิดมองย้อนกลับไปกับที่ตัว layout planning เนี่ยมันเป็นความกลมกล่อมของ2มิติกับ3มิติที่มันมาอยู่ด้วยกันคือเป็นประสบการณ์ของการอยู่บ้านที่ใช้คำว่ามันดูโฮมนี่ที่สุดครับแล้วก็สุดท้ายก็อยากจะพูดถึงเรื่องของการเชื่อมโยงของคนในบ้านที่แบบสิ่งที่ชอบมากเลยคือโฟล์ของการมองเห็นที่มันทะลุไปในหลายๆส่วนรวมถึงการที่มันมีขอบกั้นในแต่ละจุดผมคิดว่ามันเป็นการเชื่อมแบบอินดอร์ดอร์ภายในภายนอกแล้วก็กลับไปถึงจุดหนึ่งที่เราเคยคุยกันว่าแบบมันทำให้บ้านดูไม่น่าเบื่อใช่มันไม่น่าเบื่อมันดูแล้วมันดูมีสีสันถึงแม้ว่าแบบวันนั้นแบบเราอยู่บ้านคนเดียวมันก็ยังดูแบบยังมีอะไรไม่ได้รู้สึกว่ามันเหงาครับเหมือนกับมันมีเหลี่ยมมุมให้มองเยอะมากเลยนะไปอีกจุดหนึ่งก็แบบเป็นอีกฟิลนึงอีกห้องนึงก็มันอีกแบบนึง